셋. MSG 하나.ทุกคนสบายดีกันไหมครับ 오랜만이죠. ไม่ได้จัดกันนานใช่ไหมฮะ 네, 우리 처음으로 또 우리 멤버 에이티인데요. 에너지를 한번 체크해볼까요? งั้นเราจะใช้เพลงแรกในการเช็ค Energy ของ ATV ไทยกันดีไหมฮะ จริงๆแล้ววันนี้ Energy ดีมากๆเลยครับ 이 에너지 공연까지 즐겨주실 거죠? Energy นี้จะต่อเนื่องไปถึงเวทีจริงใช่ไหมฮะ 이상씨. 네. 무슨 노래 하고 싶어요, 이제? อยากร้องเพลงอะไรครับ 오늘 วันนี้ผมอยากจะร้องเพลงที่สามารถที่จะร้องไปพร้อมๆกับ ATV ได้ครับ 형아씨.
막마. 덕덕덕. 그러면 에이틴이 지금 잘 즐기고 계신가요? ตอนนี้ที่นี่กำลังสนุกกันอยู่หรือเปล่าครับ 저희도 되게 재밌게 즐기고 있는데 다음 곡에는 우리 같이 건배 한번 해볼까요? ตอนนี้พวกเราเองก็สนุกกันมากเลยนะฮะแต่เพลงต่อไปเนี่ยเรามาชนแก้วกันสักหน่อยดีไหมครับ 네, 마지막 사운드 체크 곡도 잘 즐겨주세요. ขอให้สนุกกับเพลง Sound Check เพลงสุดท้ายด้วยนะครับ 다음 곡은 뭔가요, 성화 형? เพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรครับพี่สองหาครับ Here is Lemon Drop. Let's go. Ain't nobody here, ain't nobody here, no one waiting for the air. Ain't nobody here, ain't nobody here, ain't nobody here. 여러분 재밌었어요? ทุกคนสนุกกันไหมครับ 그럼 본 공연도 기대 많이 해주시면 감사하겠습니다. งั้นขอให้ติด 감사합니다. 이따 만나요. เดี๋ยวเจอกันนะครับ 에이틴이 락나크랍